นี่แล้วพ่อแม่ไม่สั่งสอนไงโตมาไง ทำไมอ่ะ เอ้า AI ก็ต้องมีพ่อแม่สั่งสอนก็มีคนกรอกข้อมูลให้ก่อน AI เนี่ยอาจจะเก่งครับแต่ว่าเก่งแต่ปากอาจจะเก่ง แบบที่คุณเพิร์ททำแบบเมื่อกี้เรียกว่าตลกครับไม่ใช่ฉลาด เราจะชวนเพื่อนพ้องน้องพี่มาประชันฝีปากกันในศึก Debate Brains Brain Camp บูสต์สมองเด็กไทย สู่โลก AI ไร้ขีดจำกัดครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมเตตะวันวิหกรัตน์ครับ ครับผมมาร์คพาคินครับผมเรียกได้ว่าช่วงนี้เนี่ย AI มาแรงมาก ครับผม เขาพัฒนาการอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมนุษย์อย่างเราเนี่ยก็ต้องตามเขาให้ทัน วันหนึงเขาจะคุมโลกใครจะไปรู้ ตามสไตล์การโต้อะทีปกติในสองทีมนี้เนี่ยโดยเนเจอร์เขาชอบตีกันอยู่แล้ว ครับ แต่ตีกันแบบไม่ค่อยเป็นเรื่องเป็นราว ถูกต้อง ทาง GMTV และก็ทางแบรนด์เนี่ยเลยจัดให้มีการถกเถียงให้มันมีสาระกันหน่อยงั้นขอเชิญนะครับ ทั้ง 2 ทีมนะครับ คุณออฟ เจมินาย เพิร์ทนิว โฟร์และจิมมี่ครับ ชื่อทีมของเราชื่อทีมว่าอดทนหน่อยเดี๋ยวเพื่อนก็โตแล้ว อดทนหน่อยนี่บอกกับทีมตัวเองหรือว่าบอกกับทีมตรงข้ามครับ อดทนหน่อยพวกเราอดทนหน่อยอดทนมีเจมินายมีเพิร์ดใช่ช่วยอะไรมีข้อดียังไงอย่างงี้ฝั่งนู้นมีหมอมีหมอจบเลยไง พี่เขาให้อวดสรรพคุณฝั่งพี่ ไม่เราต้องเก่งกว่าเขาดิ บอกให้สู้ไม่ใช่อย่าง อ๋อ นั้น โอเค แล้วอยู่ที่เดียวกัน สู้เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยู่บนโลกนี้มานาน อ่า เราก็มีประสบการณ์อะไรที่เกี่ยวกับมนุษย์เนี่ยเยอะมากๆ ใช่ ฝั่งนี้เนี่ยเท่าที่ผมมองนะผมรู้สึกว่าจะเป็นฝั่งที่เขาเรียกว่ามี human skill เย ถู อะ กต้อง ผมว่าฝั่งนี้เนี่ยจะเอ็นเอียงมาด้านตรรกะ นี่โน้ตบอกว่าวิศวะ นิติแล้วก็การแพทย์ น่าสนใจมาก ฝั่งนู้นเป็นฝั่งตรรกะใช่ไหมตรรกะไม่สามารถใช้ได้กับทุกอย่าง การผิดพลาดคือสิ่งที่ทำให้คุณเรียนรู้ ผมบอกเลยว่าความฉลาดเนี่ยมันไม่ใช่แค่วิชาการครับ คุณเคยได้ยินคำว่า EQ ไหมฮะความฉลาดทางอารมณ์ของพวกเรา ฝั่งนี้เป็นสายผู้วิชาการ วิชาการ จบพปรคือเป็นสายพูดไปเรื่อยสายพูดไปเรื่อย เนี่ยนี่คุณเทคนี่อันนี้นะ ไม่ผมก็อยู่ฝั่งนี้เหมือนกันมาทั้งหมดมาทั้งหมด คุณลำเอียง อันนี้ นี่ทีมว่าโต้ไปไม่โกงเอาละครับก็อันนี้พูดชื่อทีมแล้วโกงไปไม่โกงเห็นคิดว่าไง ตลอด โกงตลอด ผมอยู่กับมันแทบทุกวันครับ เป็นไง โกงตลอดในเกมไม่เคยไม่โกงครับ ก็ยังไม่โต้ไง ก็โต้ไปไม่โต้แต่ตอนนี้ยังไม่โต้กัน ไม่โต้แล้ว ไม่โตก็กด ให้ ให้ โค้ โค้ ช ชขิงหน่อยว่าทีมมีดียังไง มีดีที่ความรู้ครับ พวกเราเนี่ยมีความรู้หลายด้านอย่างที่รู้เนี่ย AI เนี่ยอยู่ในชีวิตประจำวันเราเยอะมากครับ ไอ้เรื่องการลองผิดลองถูกเนี่ยบางทีถ้าเกิดเรารู้อ่ะเราก็ไม่จำเป็นต้องลองผิดลองถูกเพราะว่าเรามีความรู้ไง คุณก็เลยจะบอกว่าชีวิตคุณไม่เคยผิดพลาดมาก่อนเลยเหรอครับ เดี๋ยวนะครับเรายังไม่ได้เปิดให้โต้กันนะครับทุกคนอยู่ในความสงบก่อนครับทุกคนนั่งก่อนครับไอ้2ทีมเนี่ยเป็น2ทีมที่เขาเรียกว่าสนิทกันมาก ก็อาจจะเกิดการคุมยากขอเรียนเชิญนะครับผู้หลักผู้ใหญ่มาให้ทุกคนได้ยำเกรงกันหน่อย ขอแนะนำนะครับคุณชัดชัยคุณปิติรัตน์นะครับรองผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลครับกรรมการยังมีอีก1ท่านครับผมคนนี้เป็นผู้ทรงคุณวุฒิ ที่สุดในจีมทีวีนะตาม นั่นก็คือคุณชัดชัยที่เดิมครับ คุณก๊อตจิพัชกรครับผม ให้คุณชัดชัยนิยามสั้นๆ ก็ได้ครับว่ามันคืออะไรครับ แล้วก็เยาวชนตอนนี้เนี่ยเขาสนใจ AI ด้านไหนบ้างอะไรครับ แล้วภาครัฐส่งเสริมยังไงบ้างครับ จะบอกว่า 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย AI มีความนิยมสูงมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสาขาที่เราเรียกว่า generative AI ซึ่งเขียนสคริปต์แทนให้เราได้ คราวนี้เด็กใหม่ๆเนี่ยสนใจ AI ค่อนข้างเยอะครับ เพราะว่ามันหาความรู้ได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นน้องๆเนี่ยสามารถที่จะลองเรียนรู้กับเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยได้อีกค่อนข้างเยอะ ต่อไปในอนาคตมันก็จะมีบทบาทนะครับและมีอิทธิพลกับชีวิตคนเราเพิ่มมากขึ้น ผ
ในวันนี้ค่ะในลักษณะการโต้วาที มันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างมันมีเรื่องของการโน้มน้าว มันมีเรื่องของการใช้วาทศิลป์มันมีเรื่องของการใช้ภาษาต่างๆ นานา เรื่องของภาษากายภาษาพูดซึ่งดิฉันจะให้คุณชัดชัยเป็นคนตัดสินเช่นเดียวกันค่ะไม่ ทั้งหมดเลยเหรอครับ ร่วมกันร่วมกัน ร่วมกันนะคะ ร่วมกันร่วมกัน ยัตติในวันนี้ถ้าถามผมเนี่ยผมพูดเลยว่ามันยากมาก มันเหมือนเถียงกันว่าพริกน้ำปลาหรือน้ำปลาพริก น้ำปลาพริกให้เกียรติตัวทำละลายด้วย เจาะไปเยอะขนาดนั้นให้เป็นโพหน้าด้วย แต่ให้โพหลังอะไรล่ะ ทำไมปลูกถั่วเขียวได้ถั่วงอกคุณเถียงได้ไหม มันคืออันเดียวกันแต่ว่ามันเป็นสเตจที่ต่างกันไม่ใช่เหรอ มันอยู่บนสเตจก็เหมือนแบบเป็นฟิลหนอนดักแด้ผีเสื้ออะไรอย่างเงี้ย คือมันจะเถียงยากไงทั้งสองฝ่าย ใช่ และยัตติในวันนี้นะครับชื่อว่ามนุษย์ฉลาดกว่า AI ครับ เอาจริงถ้าให้พูดเรื่องความฉลาดเนี่ยอะไรมากกว่ากันเนี่ย แค่ให้พูดว่า 2 ทีมนี้เนี่ย ทีมไหนฉลาดกว่ากันยากเลย แต่ว่าก่อนจะไปดีเบตกัน ผมอยากเพิ่มความโฟลว์ของทั้งสองฝ่ายซะหน่อย ด้วยการดื่มแบรนด์ ครับผม เขาเรียกว่าบูสต์สมองก่อนเข้าสู่โลก AI ไร้ขีดจำกัดกัน และในยติมนุษย์ฉลาดกว่า AI นะครับ เราจะมาเริ่มกันที่ทีม A นะครับ คุณออฟจุมพลขึ้นมาพูดเลยครับ โอเคยติวันนี้ที่เราจะพูดกันนั่นก็คือมนุษย์ฉลาดกว่า AI ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเรามานิยามคำว่าฉลาดกันก่อนดีกว่าหลายคนเนี่ยเคยได้ยินกันว่าไม่มีร้อนก็ไม่มีเย็นนะครับไม่มีดำก็ไม่มีขาวฉันใดก็คือฉันนั้นใช่ไหมล่ะครับผมไม่มีโง่ก็คือไม่มีฉลาดความโง่เนี่ยเกิดขึ้นกับคนได้นะครับความฉลาดจึงมีกับคนเราเนี่ยไม่เคยทำให้ AI โง่ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย AI จะมาฉลาดได้อย่างไรมนุษย์เนี่ยเราพัฒนามาจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมาเมื่อ5 ถึง 6 ล้านปีก่อนใช่ไหมครับ AI เนี่ยเพิ่งเกิดมาได้ 70-80 ปีอย่าเพิ่งมาปีนเกลียวมนุษย์นะครับใจเย็นๆอย่าปีนเกลียวนะเว้ยอย่าเพิ่งซ่าอย่าเพิ่งซ่า AI นะครับเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์เท่านั้นเราเนี่ยถ้าไม่มีมนุษย์ AI สามารถประมวลผลเองได้ไหมเป็นไปไม่ได้ เพราะว่ามนุษย์จะต้องป้อนโค้ดให้ AI กินจริงครับหลายคนอาจจะพูดว่า AI เสถียรกว่า แต่ AI ไม่มีความสร้างสรรค์ที่สูงเท่ามนุษย์ใช่แล้วใช่ไหมครับใช่ไหมครับถูกต้องไหมการแก้ไขปัญหาต่างๆ อะไรพวกนี้เนี่ย AI จะประมวลผลได้ช้ากว่าหรือไม่ได้เลยเท่ากับมนุษย์การแก้ไขปัญหาเนาะ ต่างแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไม่ใช่ผมจะยกตัวอย่างอีกสักหนึ่งอย่างซอสมะเขือเทศคุณเทไม่ออกคุณจะทำยังไง เขย่าไงเขย่า ไม่กินไง แต่ว่ามนุษย์ณตอนนี้ได้แก้ปัญหาเรียบร้อยครับทำไปขวดบีบไงฉลาดมาก AI สามารถทำได้ไหมอะไรแบบนี้ขวดบีบก็ให้นี่ออกอยู่ด้านล่างเลยมันออกมาได้เลยง่ายๆเลย อันนี้คือเป็นสิ่งที่แบบมนุษย์คิดได้แล้วมันจบเพราะฉะนั้นนะครับ AI เนี่ยอาจจะเก่งครับ แต่ว่าเก่งแต่ปากอาจจะเก่งแต่ปากการลงมือทำจริงต้องเป็นมนุษย์เท่านั้นครับใช่ไหมล่ะผมสรุปเลยแล้วกันมนุษย์ฉลาดกว่า AI ครับ และนี่นะคือแค่อินโทรจากฝั่ง A ครับผม เป็นการเปิดพิธี เอาจริงนะ ถ้าผมเป็นกรรมการผมไปทางนี้แล้วอะ ผมไม่ได้ไปทางนี้หรอก แต่การดีเบตเราต้องให้ฝั่งนี้ใช่เราไม่ได้โอกาสเลยดีกว่างั้นเราเชิญเลยนะครับ ทีม B หัวหน้าทีมนะครับคุณนิววี่ คือคุณออฟบอกว่ามนุษย์เนี่ยเกิดมา 5 ถึง 6 ล้านปีมาแล้วครับเขาเรียกอะไร เรียกดึกดำบรรพ์เรียกไดโนเสาร์เรียกแก่ ไอ้แก่เข้าใจป่ะเรื่องความคิดสร้างสรรค์ AI ทำไมจะไม่มีเขาเจเนเรตรูปภาพเจเนเรตทุกอย่างออกมาเจเนเรตอะไรก็ได้ คือมีแบบช้อยให้เลือกแบบเยอะแยะมากมาย แต่ถ้าเกิดเป็นคนทำไมคนคิดแค่แบบอุ๊ย2 แบบ 3 แบบตันแล้วหมดแล้วคิดไม่ออกแล้ว แต่ AI คือแบบคำนวณทุกรูปแบบออกมาได้เลยแล้วอีกอย่างหนึ่งนะที่บอกว่า AI เนี่ยต้องป้อนข้อมูลลงไปใช่ไหมนี่แล้วพ่อแม่ไม่สั่งสอนทำไงโทรมาไงทำไมอ่ะ เอ้า AI ก็ต้องมีพ่อแม่สั่งสอนก็มีคนกรอกข้อมูลให้ก่อนแล้วหลังจากนั้นทำไม
ค่อยๆเรียนรู้ด้วยตัวเอง คือดิวไม่ได้สรุปว่าไม่ใช่มนุษย์หรือ AI หรอกที่ฉลาดที่สุด แต่เป็นแม่คุณเก่งและฉลาดไม่มีใครดีเท่าแม่ไม่มีใครเก่งและดีเท่าแม่คุณแล้วไม่สรุป AI ก็ต้องยอมรับว่าเรามีผู้สร้างคือมนุษย์ แต่ถ้าเกิดถามว่าสร้างขึ้นมาปุ๊บลูกจะฉลาดกว่าพ่อแม่ได้ไหมก็ย่อมได้เรามาพูดถึงการเรียนรู้ดีกว่า ยังไง ทีนี้เนี่ยการเรียนรู้เนี่ยว่ามนุษย์เวลา 5 ปีเนี่ยกับ AI ผ่านมาแล้ว 5 ปีเนี่ยใครมันจะเรียนรู้ได้เยอะกว่ากันยกตัวอย่างเลยนะ สมมติคุณเจมินาย5 ขวบเนี่ยดีดกีตาร์คอร์ด C ได้หรือยัง แต่งเพลงได้หรือยังแต่ถ้าเป็น AI 5 ขวบนะออกมาเป็นอัลบั้มแล้วจริงแล้วผมบอกได้เลยว่า AI ไม่มีร้องเพี้ยน AI ไม่ร้องเพี้ยนแน่นอน ไม่ร้องเพี้ยนแต่กูอะเพี้ยนเดี๋ยวผมสรุปให้ก่อนเลย ครั ง่า บ ย เอาสรุป AI เนี่ยใช้เวลาในการเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว แต่ก็ต้องให้เวลาเขาในการเรียนรู้เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขาเรียนรู้ได้ปุ๊บเรื่องอารมณ์เรื่องการแบบออกแบบหรืออะไรพวกเนี้ยมีได้เหมือนคนแน่นอนและที่สำคัญสมองมนุษย์เนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ได้ เดี๋ยวพอตื่นเช้า ก็คิดไม่ออกแล้ว ตัวอย่างเขาเรียกว่ามีความไดนามิกในแต่ละช่วงเวลา เห็นไหมพอตื่นเช้าปุ๊บออกเลย สมองมนุษย์มีการหยุดทำงานในตอน ถู นอน ก ถูกไห มันต้องมีการพักผ่อนต้องมีอะไรแต่ว่า AI เนี่ยทำงานได้ 24 ชั่วโมง ไม่มี เห็นไหมล่ะ เหนื่อยไม่มีบ่น ขอบคุณพี่นิวี่จากฝ่ายค้านด้วยครับ สุดยอดทำถึง เรามาฟังความเห็นที่เป็นกลางจากทางกรรมการกันดีกว่าครับ จริงๆ ต้องชื่นชมทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ ได้เปิดการโต้วาทีด้วยไดอะล็อกที่ค่อนข้างคม ของน้องออฟเองงานของการเปรียบเทียบก่อนเลย ในยติบอกว่ามนุษย์ฉลาดกว่า AI เนี่ยมันเป็นการเปรียบเทียบนะครับ แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของการใช้ความคิดสร้างสรรค์ จริงๆ AI มันมีความคิดพอสมควรนะครับ แต่ว่าการสร้างสรรค์เนี่ยมันอาจจะยังไม่ค่อยฉลาดมากตอนนี้แล้วก็ของน้องนิวเริ่มต้นได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ด้านหลังๆนะครับ เหมือนตอนแรกๆเราก็คิดว่าจะเพลียงพล้ำไปบ้างแล้ว แต่ว่าพอจบสุดท้ายได้ค่อนข้างดี ซึ่งน่าจะเป็นการเปิดประเด็นของหัวหน้าทีมทั้งสองฝ่ายได้กว้างพอสมควรที่ทำให้ลูกทีมเนี่ยสามารถต่อยอดต่อประเด็นได้อีกต่อครับ ถึงคู่ต่อไปคู่จิ้นปากแจ๋วเพราะในชีวิตประจำวันเนี่ยผมเรียกได้ว่าคุกคีกับเขาบ่อยก็จะมีการเถียงกันอยู่ตลอดเวลานะฮะซึ่งทีม A เนี่ยจะส่งเจมินายมา ถ้าพร้อมแล้วเชิญเขาเลยครับเจมินาย โอเค ผมขอเริ่มเลยที่เมื่อกี้พี่นิวพูดว่า AI เนี่ยเกิดมา 5 ปีฉลาดเท่าคนที่พัฒนาสมองมาแล้ว 5-6 ล้านปีก่อน ซึ่งมันเป็นคำถามของผมนะครับว่าข้อมูลของ AI เนี่ยได้มาจากใครครับ ก็ได้มาจากเรานี่เองนะครับจริงบางคนเนี่ยใส่ข้อมูลผิดๆเข้าไปใน AI ใช่ไหมแบบเฟกนิวที่มีเยอะๆตอนเนี้ยก็เพราะว่าคนใส่ข้อมูลผิดๆเข้ามาใน AI ไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าข้อมูลนี้คือข้อมูลที่เท็จจริงหรือไม่ มันก็เลยทำได้แค่เผยแพร่ข้อมูลออกไป อันนี้น่าสนใจมาก อันนี้สนใจ ฉลาดไม่ฉลาดเนี่ยมันอยู่ที่การพลิกแพลงแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ครับ แล้วที่พี่นิวเมื่อกี้บอกว่าสมองคนเรามนุษย์เนี่ยไม่เสถียรเดี๋ยวก็มีงงมีลืมมีนอนน้อยอะไรบ้าง คุณรู้จักแบรนด์ซุไก่สกัดปะครับคุณรู้จักโอ้เนี่ยคุณรู้จักการบรูซสมองให้พร้อมไหมครับ มันซ่อมแซมได้ แล้วพอซ่อมแล้วเนี่ยสมองแล่นลืมๆเนี่ยก็กลับมาจำได้ ผมสรุปเลยละกันสมองเนี่ยมันก็เหมือนลูกโป่งมนุษย์เนี่ยมีผ่อนหนักเบาให้สมดุลอยู่ไปได้นานๆแต่ว่าในขณะที่ AI เนี่ยรับข้อมูลไปเรื่อยๆก็เหมือนเป่าลมใส่ลูกโป่งไปเรื่อยๆมันอาจจะใหญ่กว่าแต่อีกแป๊บมันก็แตกแล้วก็หายไปจ้าสรุปดีมากสรุปดีฉะนั้นเราอยากได้ฝ่ายค้านขึ้นมาแบบปะทะฝีปากแบบแจ๋วๆให้ฟัง ว่าสิ่งที่เจมินายคิดนั้นอาจจะผิดก็ได้ เสนอฝ่ายค้านเลยนะครับผมคุณโฟร์ด จัดไปนี่ นอกจาก AI เนี่ยจะฉลาดกว่าแน่ๆอยู่แล้วเนี่ยต้องยอมรับว่ามนุษย์เนี่ยมีจุดอ่อนเยอะมากนะครับผม ครับผม ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ขี้เกียจไม่มีวินัยท้อง่ายบ่นเก่งงอแงเยอะแยะไปหมดเลยอยากบ่นเลยก็บ่นแล้วเนี่ยผมเรียนกฎหมายใช่ไหม หมายมันหลายมาตรามากเลยหลายบทไม่รู้จะแบบว่าร่างกี่ฉบับขึ้นมาใหม่ก็ไม่รู้มันก็ต้องให้ AI มาช่วยมาเติมเต็มตรงนี้ อย่างการเรียนของคุณเนี่ยคุณใช้ AI ในการช่วย Chat GPT
ใช่ครับ ChatGPT เนี่ยเป็นตอบโจทย์สำคัญมากเลยสำหรับยุคนี้ครับ เพราะว่ามันเป็นแชทที่แบบว่าตอบได้ทุกอย่าง เราอยากรู้อะไรเรื่องอะไร เราอยากมีคำถามอะไรที่ยังไม่รู้เนี่ย ChatGPT เนี่ยเป็นตัวช่วยที่สำคัญมากเลย เห็นไหมล่ะ AI เนี่ยอยู่ในเขาเรียกว่าหลายแวดวงเลย ไม่ว่าจะเป็นการแพทย์นะครับ ตอนนี้เขามีมะเร็งใช่ไหมครับที่แบบว่าคนเขากังวลว่าจะรักษาไม่ได้ใช่ไหมครับ ตอนนี้เนี่ย AI สามารถตรวจแล้วก็วิเคราะห์มะเร็งได้อย่างแม่นยำแล้วตอนนี้ต่อไปเรื่องอาหารครับ ทุกคนก็จะเห็นแบบว่าเป็นหุ่นยนต์ใช่ไหม เดินเสิร์ฟเลยเวลาไปกินร้านตาม ไม่มีแบบว่ามาเสียเวลาแบบเสิร์ฟผิดโต๊ะเสิร์ฟผิดนู่นนี่นั่นไม่มีความแม่นยำเป็น 100% อันนี้จริง ครับ ผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับ ต่อให้มนุษย์ฉลาดที่สุดเนี่ยแต่ข้อจำกัดคืออะไร พอเราตายไปเนี่ยความรู้ที่ตายไปเนี่ยก็ตายไปกับเขาด้วยนะครับ แต่ AI เนี่ยมันทำงานเป็นระบบ มันเป็นเครือข่ายนะครับที่โยงใยตราบใดที่ยังมีไฟเนี่ยก็ยังทำงานอยู่ได้นะครับ บอกแล้วว่าอย่าเล่นกับระบบ งั้นเดี๋ยวให้ทางคณะกรรมการได้พูดหน่อยดีกว่าว่าในราวนี้เนี่ยฝั่งไหนมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างครับ ในรอบนี้นะคะเรื่องทักษะการพูดนะคะแล้วก็วาทศิลป์นะคะมันมีความเร้าใจ ให้ทุกคนเนี่ยได้มีความตื่นเต้นมากขึ้น ครับ เจมินายเนี่ยมีการเตรียมอุปกรณ์ในการโต้วาทีมา สมมติว่าเราพูดแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นการโน้มน้าวทุกๆคนหรือว่าเป็นการโน้มน้าวฝ่ายตรงข้ามได้มากพอ มีการเตรียมหลักฐานจริง ๆ ขึ้นมาอย่างที่เมื่อสักครู่นี้ได้มีการดื่มแบรนด์จริง ๆ อันนี้ถือว่าเป็นหลักฐานในการโต้วาทีสำคัญเลยเหมือนเป็นองค์ประกอบชี้ชัดขึ้นมาว่าอ่ะโอเค อันนี้คือเราต้องการจะนำเสนอและต้องการชักชวนแล้ว แต่ว่าในฝ่ายของน้องโฟสเนี่ยมีอีกหนึ่งอย่างองค์ประกอบการโต้วาทีที่ดีเลย คือมีการตีหัวเข้าบ้าน พอเปิดขึ้นมาปุ๊บน้องโฟสพูดเลยบอกว่า AI ฉลาดกว่ามนุษย์แน่นอน อันนี้คือการตีหัวก่อนเลย ให้ทุกคนเนี่ยกลับมาฉุกคิดอีกครั้งหนึ่งและมีการสรุปที่ดีในตอนท้ายที่บอกว่าอย่าล้อเล่นกับระบบนะคะเดี๋ยวเราดูในรอบต่อไปเขาจะส่งอะไรนะคะมาประกวดประขันนะคะในการโต้วาทีครั้งนี้เดี๋ยวเราติดตาม จริงๆคู่แนวคุณเดย์ผมว่าน่าสนใจมาก ขอเชิญฝ่ายเสนอเพิ่ม สวัสดีครับ ท่านเกียรติผู้มีแก่นี่ครับ เอาไม่แก้ด้วยแก้ไม่เกี่ยว สวัสดีครับ ท่านแขกผู้มีเกียรติ เอาถูกเลยเขียนผู้มีแกงอ่ะ ไปรอบหนึ่งสวัสดีครับ ท่านเขียดผู้มีแกงสวัสดีครับ ท่านแขกผู้มีเกียรตินี่ครับถูกแล้วนี่คือสิ่งที่ AI ไม่มีวันที่จะเข้าใจครับคุณคิดว่า AI จะมาเล่นมุกนี้ได้ไหมเช่นไวยเพชรพจน์พฤษไวยเพชรพจน์พัฒน์ไวยเพชรพจน์สุพรรณถูกแล้วฮะนี่เพราะถึง AI จะอยู่ในหลากหลายวงการมากแค่ไหนนะครับแต่ AI ยังต้องฝึกเรื่องความคิดสร้างสรรค์อีกเยอะฮะไม่มีทางที่จะมาเทียบกับมนุษย์ได้อย่างแน่นอน AI อาจจะช่วยคนจับปลาได้มากขึ้น แต่มนุษย์ครับเป็นคนคิดว่าถ้าปลาเหลือแล้วจะเอาไปทำปลาเค็มต่อ AI อาจจะสามารถช่วยเกษตรกรให้หาทุเรียนได้มากขึ้น แต่ถ้าทุเรียนเหลือแล้วเอาไปทำทุเรียนกวน ทุเรียนหยีนี่คือสมองมนุษย์ครับAI อาจจะช่วยมนุษย์ในการเสิร์ฟออเดอร์ได้มากขึ้น แต่ถ้า AI เจอพี่ชายผมครับ พี่ออฟจุมพลยังไง ซึ่งเป็นคนที่กินยากมากๆ ขอก๋วยเตี๋ยวไม่กระเทียมไม่ผักไม่พริก แบบนี้ AI งงครับ บอกเลยว่าพี่ออฟอดแน่ๆ อดตายแน่นอนนะครับ AI เดี๋ยวกูจะต้องตายแล้วเหรอ ที่ผมพูดมาทั้งหมดนะฮะ อย่าคิดว่ามันไม่ใช่ความฉลาดนะครับ เพราะว่าความฉลาดเนี่ยมันไม่ใช่แค่วิชาการ คุณเคยได้ยินคำว่า EQ ไหมครับ EQ ยังไงครับ คือความฉลาดทางอารมณ์ครับซึ่งผมบอกเลยว่า AI ไม่มีทางดี แม้แต่อารมณ์ธรรมดาก็ยังไม่มีเลยผมขอยกตัวอย่างเพิ่มดีกว่าครับ สมมุติถ้าเพื่อนเราอกหักอย่างเนี้ย AI ถ้าจะปลอบมันก็คงจะปลอบแบบทื่อๆก็แบบขอให้หายไวๆกลับมาคบกันเร็วๆอะไรแบบนี้ แต่ถ้าเป็นน้องโฟสอกหักนะครับ น้องโฟสอกหักยังไงครับอันนี้เตรียมมาครับฟังครับ ผมเรียนมาฮะถ้าไอ้โฟสอกหักอกไก่ยังมีคนหมักอกหักต้องมีคนใหม่ไปทางพี่จิมมี่บ้างดีกว่า ยังไงครับ เป็นคนแข็งแรงแบบมีกล้ามเยอะกินอาหารให้ถูกหลักถึงอกหักก็ยังสุขภาพดีสรุปนะฮะก็คือ AI ฉลาดแต่ไม่ได้ครอบคลุมในทุกมิติ โดยเฉพาะความฉลาดทางอารมณ์ซึ่งต้องฝึกอีกเยอะครับไม่มีทางที่จะมาเทียบกับมนุษย์ได้ จบได้ดีมาถึงคนสุดท้ายแล้วก็ความหวังของหมู่บ้างครับผมคิดว่าเขาจะมาแก้ต่างในการที่บอกว่ามนุษย์ฉลาดกว่า AI ได้ดีมากๆงั้นขอเชิญเขาเลยครับหมอจิมมี่
ก็เป็นคนสุดท้ายแล้วนะครับงั้นผมขออนุญาตฟาดเรียงคนเลยนะ เอาละโอ้ my god อันดับแรกครับคุณออฟจุนพลครับที่คุณบอกว่ามนุษย์เนี่ยผ่านมาหลายปีแล้วนะครับย่อมฉลาดกว่า AI เพิ่งมาอยู่ไม่กี่ปีนะครับขออธิบายตรงนี้เลยนะครับว่า learning curve ของมนุษย์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น linear learning curve ถ้าเปรียบเทียบว่าแกน x เนี่ยคือเวลานี่และแกน y เนี่ยคือความฉลาดนะครับมนุษย์ก็คือสมมุติ 1 ปีก็ฉลาด1เลเวล1 2 ปีเลเวล2 3 ปีเลเวล3ขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้จะบอกว่าโลกใบนี้มันเกิดขึ้นมาหลายล้านปีแล้วเพราะฉะนั้นเลเวลของมนุษย์ก็สมควรที่จะถูกพัฒนาขึ้นอย่างมากมายแต่กับ AI ไม่ใช่ linear แต่เป็น exponential curve ครับมันเติบโตไวมาก AI ตอนนี้เนี่ยแกน x เนี่ยมันอาจจะยังน้อยหน่อยเพราะด้วยเวลาที่น้องเพิ่งเกิดมายังไม่นาน แต่ว่าอนาคตเนี่ยยังไงคือมัน to the moon แน่นอน คุณเจมินายถึงคิวคุณแล้วครับ พร้อมตั้งหลักแล้ว คุณบอกว่า AI เนี่ยคนป้อนเฟกนิวมา AI ไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ใช่ไหมครับ ว่าเฟกหรือไม่เฟกแรกๆเขาอาจจะไม่รับรู้ครับ แต่ว่า AI เนี่ยเขาพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆครับ มันมีระบบที่ชื่อว่า self correction นะครับ self correction ของ AI เนี่ยเป็นระบบที่สามารถคัดกรองได้ว่าข้อมูลนี้เนี่ยรับมา input เนี่ยรับมาเนี่ย right or wrong To the moon To the moon คุณเพิร์ดครับคุณบอกว่า AI ตลกไม่เป็นใช่ไหมครับ แต่ว่าผมต้องขอแถลงหน้าที่นี้นะครับ วันนี้เรามายติที่หัวข้อว่าฉลาดไม่ได้ว่าตลกนะครับ To the moon ทุตซันผมขอนิยามคำว่าฉลาดจากราชบัณฑิตยสถาน นี่แหละนี่แหละ คำว่าฉลาดเนี่ยในพจนานุกรมไทยนะครับ เขียนว่าเฉียบแหลมไหวพริบดีและปัญญาดีครับ ส่วนคำว่าตลกผมแอบไปหามานะครับ แปลว่าทำให้คนอื่นขบขันด้วยคำพูด หรือกริยาท่าทางเป็นต้น แบบที่คุณเพิร์ททำแบบเมื่อกี้เรียกว่าตลกครับ ไม่ใช่ฉลาด ไวยเพชรพจนพฤษไวยเพชรพจนพัฒน์ไวยเพชรพจนสุพรรณถูกแล้วฮะ เจ็บมากเลย น้อยเรามีกัน3 คนไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันคือจิตและวิญญาณคุณน่ะมีความฉลาดแต่พวกผมมีไหวพจน์ไม่จะพึดนะ ผมได้คิวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว 3 คนนี้นะครับงั้นขอสรุปเลยนะครับ ถ้ามนุษย์ฉลาดกว่า AI จริงนะครับ มนุษย์จะสร้าง AI ขึ้นมาทำไม ขอบคุณครับ ตายเรียบเลย เห็นได้ชัดนะครับว่าใช้เวลาคนสุดท้ายก่อนที่หัวหน้าทีมจะมาสรุปได้ค่อนข้างคุ้มค่ามาก เริ่มจากของเพิร์ทเนี่ยเอาอารมณ์มาเป็นหลักเลยนะครับมุกตลกนะครับเพื่อจะแสดงความเห็นว่าAI ไม่สามารถที่จะทำตามตรงนี้ได้เอียงมาทางฝั่งนี้ได้แป๊บเดียวครับพอดีจิมมี่มาสรุปกะฆ่าหมดทุกคนสุดท้ายก็คือมีการตอกย้ำอีกนิดนึงครับว่าเรามาคุยกันเรื่องความฉลาดนะไม่ใช่ความตลกอันนี้ผมค่อนข้างชอบ จริงๆ ตอนนี้ผมเริ่มเอียงมาทางฝั่ง AI นะครับแต่ว่าเดี๋ยวออฟจะมีเวลาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นครับสถานการณ์องค์รวมตอนนี้ผมรู้สึกว่าทีมนี้เนี่ยมาด้วยเสน่ห์ให้คนรู้สึกว่าอุ้ยจับใจคน ถูกต้อง แต่โยนทีมนี้ตอบด้วยว่าเฮ้ยเสน่ห์เสนออะไรตลกอะไรเขาดีเบตว่าเรื่องความฉลาดค่ะ บางทีเจ็บนะ งั้นเดี๋ยวต้องมาดูว่าทีมนี้จะแก้เกมยังไงครับมา ขอเชิญทีม B ก่อนละกัน AI ฉลาดกว่ามาพูด 1 นาทีโดยการเลือกเหตุผลที่เป็นจุดแข็งครับผม ในเรื่องของความฉลาดนะครับไม่ใช่ความตลกเนาะเราจะพูดกันเรื่องของไหวพริบนะไม่ใช่ไหวพจน์เพชรพฤษเนาะ สรุปนะครับ AI เนี่ยฉลาดกว่าคนแน่นอนนะครับเพราะว่า AI มีการเรียนรู้ที่รวดเร็วกว่า มีการเรียนรู้ที่แบบไร้ขีดจำกัดนะครับผม AI เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีการพักผ่อนเลยก็คือสามารถทำงานได้ไปเรื่อยๆนะครับผมสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลาเช่นไม่เหมือนกับคนไงคนเนี่ยจะแบบมีความเหนื่อยล้ามีความอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมแต่ AI เนี่ยไม่มีเลยนะครับแล้วก็สรุปนะครับว่าในระยะเวลาที่เท่ากันเนี่ย AI สามารถเรียนรู้ได้มากกว่าคนเนี่ยหลายเท่าตัวเลยแล้วก็มีการเรียนรู้แบบต่อเนื่องแบบไม่ต้องหยุดพักเลยนั่นเองนะครับแล้วก็เรียนรู้ได้อย่างก้าวกระโดดแบบ exponential นะครับแบบไปไกลถึง to the moon นั่นเองเพราะฉะนั้น AI เนี่ย
ฉลาดกว่ามนุษย์แน่นอนครับ ต่อมาเรามาฟังฝ่ายเสนอเขาสรุปนะครับโอเคสืบเนื่องจากจิมมี่นะครับที่เมื่อกี้ยกตัวอย่างคำว่าฉลาดขึ้นมานะครับคำว่าฉลาดเนี่ยมาจากคำว่าแปลว่าเฉียบแหลมไหวพริบดีมีปัญญามนุษย์เลยสร้างปัญญาประดิษฐ์ขึ้นมาไงครับถูกต้องไหมครับและปัญญาประดิษฐ์ของเราเนี่ยอาจจะโดดเด่นทางด้านเดียว อย่างเช่น AI ที่ตรวจมะเร็งได้อย่างเดียวคำนวณเลขาคณิตก็คำนวณได้อย่างเดียวแต่ว่าหมอจิมมี่ของเราเนี่ยตรวจคนไข้ได้ร้องเพลงได้เล่นละครได้ อันนี้เหนือกว่า AI ไหมครับ เหนือกว่า ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์ของเรานะครับมีความฉลาดแบบบูรณาการที่มากกว่า มีความสร้างสรรค์ที่มากกว่างั้นสรุปเลยแล้วกันนะครับมนุษย์เราเนี่ยอยู่มาเป็นหลักล้านปีนะครับโดยไม่มี AI ได้ เพราะฉะนั้นมนุษย์ต้องฉลาดกว่าแน่นอนครับ เย่เย่เย่ และตอนนี้นะครับมาถึงช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นที่สุดที่ทุกคนรอคอยแล้วนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะต้องให้เกียรติคณะกรรมการทั้งสองท่านนะครับที่ได้นั่งฟังอยู่ตั้งแต่ต้นเป็นคนตัดสินนะครับว่าทีมไหนเนี่ยจะโดดเด่นและเหนือกว่าในยตินี้ครับ ครับผมจริงๆเป็นการขมวดปมของทั้ง2ทีมเนี่ยได้ค่อนข้างกระชับแล้วก็ชัดเจนมากๆนะครับด้วยความลำบากใจครับจริงๆถ้าแพ้ชนะเนี่ยมันจะฉิวเฉียดกันมากเลยผมไม่รู้ว่าคุณก๊อตจิมองยังไงครับ คือทั้งคู่เวลาโต้แย้งหรือว่าโต้เถียงกันในเรื่องหลักการอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอย่างที่บอกไปมันเหมือนตาช่างเราจะมีความเอ็นไปทางฝั่งนี้เอ็นไปทางฝั่งนี้แล้วมันจะคือสลับไปสลับมาเรื่อยๆตอนนี้มีคำตอบในใจแล้วทั้งมีคำตอบในใจครับแล้วก็เห็นตรงกันนะครับกับก๊อตจินะครับว่าเห็นว่าฝ่ายเสนอนะครับได้นำเสนอประเด็นได้ชัดเจนนะครับฝ่ายค้านก็มีการแก้ต่างได้เคลียร์ด้วยนะครับแล้วก็มีการหักล้างในหลาย ๆประเด็นเราคิดว่าฝ่ายเสนอเป็นผู้ชนะครับวันนี้เข็มขัดสั้นกันเลยทีเดียว คาดไม่ถึงเลย คาดไม่ถึงเลยทีเดียวว่าอยู่ดีฝ่ายเสนอจะพลิกกลับมาชนะแต่ผมบอกเลยว่าทั้งคู่ก็ฉลาดเหมือนกันไม่ว่าจะสมองกลหรือสมองคน และขอเสริมนะครับตอนนี้สิ่งที่มนุษย์สามารถทำได้เหนือกว่า AI ก็คือเราสามารถบูสต์สมองได้เลยตอนนี้นะครับโดยใช้แบรนด์ซุปไก่สกัดครับที่มีคาโนซีนที่จะสามารถช่วยสร้างเสริมสภาพสมองและความจำได้นะครับเอาง่ายคือเพราะถ้าเราสมองดีนะครับความจำดีเทคโนโลยีที่ไหนนะครับก็ดราม่าเข้ามานะครับที่พร้อมครับก็อยากบอกทีมบีว่าไม่ต้องเสียใจไปนะครับยังมีแมตช์หน้าให้แก้มือกันอีกแน่นอนนะครับกับญัตติใหม่ให้ทั้ง2ทีมเนี่ยกลับไปพักสมองก่อนละกันแล้วก็พักริมฝีปากของตัวเองซะก่อนมาดวลกันอีกครั้งนะครับในดีเบตแบนเบนแคมบูสต์สมองเด็กไทยสู่โลก AI ไร้ขีดจำกัดครับวันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับคณะกรรมการครับคุณฉัตรชัยคุณปิติลักษณ์ด้วยนะครับผมรองผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับผมและขอบคุณแม่กอจิด้วยที่มา แม่กอจิขอบคุณมากนะครับ กรรมการให้เรานะครับ ครับผมก็สามารถนะครับติดตามกิจกรรมอื่นๆนะครับเพื่อเตรียมตัวบูสต์สมองสู่โลกดิจิทัล AI ไปกับแบรนด์ซุปไก่สกัดได้ที่ www.brandbraincamp.com ครับผมและเร็วๆนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมสนุกๆจากแบรนด์ในโครงการ Coding for Better Life ด้วยนะครับผมได้เจอกันแน่นอนขอบคุณทางแบรนด์ซุปไก่สกัดด้วยครับแล้วเจอกันครับแล้ววันนี้นะครับพวกเราทั้งหมดนะครับขอลาไปก่อนนะครับหมดเวลาแล้วสวัสดีครับศึกแรกจบไปกับชัยชนะของฝ่ายเสนอแล้วคุณล่ะคิดว่ามนุษย์ฉลาดกว่า AI ไหมหรือว่า AI จะฉลาดกว่าคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ